ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัยขอความเจริญในธรรมจงพึงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนคนดีกลุ่มวิปัสสนาทุกท่านพบกันวันนี้ก็ตรงกับวันที่11เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช2568ถ้านับทางจันทรคติก็ตรงกับวันจันทร์แรม2 ค่ำเดือน9ปีมะเสงก็เข้าพรรษามาได้แล้ว1 เดือนแล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นวันสำคัญของปวงชนชาวไทยเป็นวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระพันปีหลวงซึ่งตอนนี้ท่านก็90รู้สึกจะเป็น93นะก็ในฐานะที่ท่านเป็นแม่แม่ของในหลวงเป็นแม่แห่งชาติในฐานะที่เราก็เป็นแม่คนหนึ่งซึ่งทางเมืองไทยก็มีการเฉลิมฉลองในวันแม่แห่งชาติคือ12 สิงหาก็คงจะเป็นวันพวกนี้แต่ก็ทั้งหน่วยราชการก็เริ่มปิดให้ประชาชนประกอบซึ่งแสดงถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันของพระมหากษัตริย์พูดถึงแม่เนาะอาตมาก็เสียไปตั้งแต่ปี62แล้วปี62ปีนี้ปี68ก็6 ปีแต่ว่าเลือดเนื้อก็อยู่ในตัวของเราถึงใครก็ตามที่แม่เสียไปแต่ว่า DNA เราสามารถตรวจได้ได้จากเราจะได้จากพ่อจากแม่คนละครึ่งดังนั้นถ้าเรารักพ่อแม่เราก็เอาร่างกายที่แม่ตั้งท้องมาถึง9 เดือน10 เดือนเนี่ยมาเป็นประโยชน์ให้มากที่สุดเพราะว่าการที่จะตอบแทนพ่อแม่หลายท่านอาจจะไม่มีโอกาสเพราะว่าเสียแม่ไปแล้วแต่เราก็เอาเลือดเนื้อก้อนเนื้อของท่านเอามาทำความดีเราก็เลยชื่อว่าเป็นการตอบแทนเราบอกว่าความรักของแม่ไม่มีเงื่อนไขไม่มีเงื่อนไขไม่มีข้อแม้การที่เราจะรักใครสักคนหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นโยมผู้หญิงจะรักโยมผู้ชายได้ก็ต้องเคยเห็นหน้าเคยได้พูดคุยกันก็ถูกอกถูกใจถึงจะเกิดความรักได้ถึงจะเกิดเป็นความรักได้โยมผู้ชายจะชอบโยมผู้หญิงสักคนหนึ่งก็ต้องเคยเห็นหน้าต้องเคยพูดจากันถึงจะเกิดความรักกันได้โยมนึกถึงสมัยโยมสาวๆโยมกำลังคุยกับพ่อบ้านเริ่มคุยกับพ่อบ้านเนี่ยเห็นหน้าตากันถูกใจในนิสัยใจคอก็เลยอยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่าแต่สำหรับความรักของแม่ที่มีต่อลูกเนี่ยมันไม่มีเงื่อนไขมันไม่ต้องเห็นหน้าหรอกแค่รู้ว่าประจำเดือนขาดรู้ว่ามีวิญญาณดวงน้อยๆเข้ามาอยู่ในท้องก็เริ่มมอบความรักให้แล้วจะมาสังเกตโยมแม่ขอโทษนะเอาเรื่องส่วนตัวมาเล่าโยมแม่ท้องน้องคนเล็กแล้วก็อาตมาก็ห่างกับน้องคนเล็กเนี่ย10 ปีก็รู้ภาษาจำความได้นะสิ่งใดที่แม่ชอบสิ่งใดที่แม่เคยกินเป็นประจำแต่พอรู้ว่าตั้งครรภ์มีลูกอยู่ในท้องแล้วเนี่ยถ้ามันอาหารที่แม่ชอบนั้นมันจะแถลงต่อลูกในครรภ์แต่แม่ยอมอดจะมาสังเกตอยู่แม่เนี่ย
ชอบกินหน่อไม้ดองแต่พอตั้งครรภ์แล้วก็มันอาจจะแถลงกับลูกแม่ก็ไม่ยอมกินแล้วก็สงสัยว่าทำไมไม่กินแม่บอกว่ากินแล้วมันอาจจะไม่ดีต่อเด็กนะก็ยอมอดถึง8 เดือน9 เดือนนะนี่ก็แสดงว่าแม่มอบความรักให้แล้วรักตั้งแต่ไม่เห็นหน้ารักตั้งแต่อยู่ในท้องเราไม่รู้ว่าลูกที่ตัวเองมอบความรักให้น่ะเกิดมาแล้วจะพิกลพิการไหมจะมีอาการครบ32หรือไม่ก็ไม่รู้จะดำจะขาวเกิดมาแล้วจะเป็นคนดีหรือจะเป็นมหาโจรก็ไม่รู้แต่ที่เรารู้ก็คือมอบความรักให้แล้วทนุถนอมนะอุ้มท้องมาด้วยความยากลำบากแม้อาตมาไม่เป็นผู้ชายไม่เคยอุ้มท้องแต่ก็เห็นความยากลำบากของผู้หญิงที่เป็นแม่จะนอนนี่ก็ต้องนอนท่าเดียวนอนตะแคงจะเป็นนอนหงายก็ไม่ได้เคยเห็นอยู่แม่เวลาท้องน้องเนี่ยเดินต้องระมัดระวังคือมอบความรักทนุถนอมให้พอคลอดออกมาแล้วเนี่ยแม่จูบแม่จะเป็นลูกที่พิการแม้จะเป็นลูกที่ดำยังไงขี้เหร่อย่างไรแม่ก็จูบลงนะรักลงถ้าเป็นคนอื่นนี่เกี่ยงได้แต่สำหรับแม่นี่มอบความรักให้เต็มที่ไม่มีความรังเกียจเท่าที่เคยเห็นมาเนี่ยจูบตั้งแต่เท้าของลูกเท่ากับนะเรียกว่าเท่ากับฝาหอยที่เราเคยอุปมากันนะหอยโข่งเนี่ยบางทีฝาหอยมันใหญ่เท่ากับรอยเท้าเด็กเนี่ยแม่จูบจูบทนุถนอมเวลาจะป้อนอาหารป้อนนมเนี่ยบางคนนมอาจจะไม่พอให้ลูกจะต้องซื้อนมผงมาเวลาจะชงเนี่ยเวลาจะให้ลูกกินเนี่ยสังเกตเนี่ยก็ต้องให้เอามาเทที่มือหรือส่วนที่มันอ่อนๆให้รู้ว่านมที่ให้ลูกนั้นน่ะมันร้อนหรือมันอุ่นถ้าร้อนก็จะไม่ยอมให้ลูกกินทนุถนอมปากทนุถนอมเท้าลูกจูบเท้าลูกแต่พอลูกโตมาเนี่ยบางทีไม่ถูกใจหน่อยก็เอาเท้าที่แม่ทนุถนอมที่แม่เคยจูบนั่นนะกระทืบเท้าใส่แม่บ้างเดินกระทืบไม่พอใจแม่หรือบางทีบางคนก็เอาปากที่แม่เคยถนอมเวลาจะกินนมก็ไม่ให้มันร้อนทนุถนอมปากของลูกแต่พอโตมาก็ลูกก็ใช้ปากที่แม่ทนุถนอมเนี่ยพูดจาให้พ่อแม่ได้ช้ำอกช้ำใจก็เป็นสิ่งที่น่าคิดเขาบอกว่าลูกเนี่ยเป็นผู้ที่นำความสุขและความทุกข์มาให้กับพ่อกับแม่ถ้าลูกดีก็นำความสุขถ้าลูกไม่ดีก็นำความทุกข์ดังนั้นบนใบหน้าพ่อบนใบหน้าแม่จึงมีรอยที่ลูกประทับให้ลูกประทับรอยให้กับบนใบหน้าพ่อบนใบหน้าแม่ไม่รู้ที่ผ่านมาเราประทับรอยอะไรให้กับพ่อเราประทับรอยอะไรให้กับแม่นะรอย2รอยนั้นเขาเรียกว่ารอยชื่นกับรอยช้ำรอยชื่นเนี่ยลูกประทับให้ก็คือลูกประพฤติดีเมื่อลูกประพฤติดีแล้วเนี่ยมันก็ประทับรอยเรียกรอยชื่นเมื่อลูกประพฤติดีรอยชื่นถ้ารอยชื่นบนใบหน้าพ่อบนใบหน้าแม่มันจะคู่กับตาบานหน้าชื่นตาบานถ้าลูกดีเนี่ยหน้าชื่นตาบานแต่อีกรอยหนึ่งเรียกว่ารอยช้ำมันจะมากับตาบวมหน้าช้ำตาบวมก็คือลูกที่นำความเดือดร้อนนำความทุกข์อกทุกข์ใจก็ทำให้พ่อแม่ต้องเสียน้ำตาร้องไห้ดังนั้นเขาบอกโลกจึงมี2ประเภทเนี่ยก็คือลูกเนรมิตกับลูกเนรคุณลูกเนรมิตก็หมายความว่าพ่อแม่อยากได้อะไรลูกก็เนรมิตให้
สำหรับลูกเนรคุณเนี่ยก็คือไม่ได้ให้พ่อไม่ได้ให้อะไรแม่ แต่ว่ามีแต่จะมาเอานะนั้นเราเกิดเป็นลูกเราพิจารณาดูว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเป็นลูกประเภทไหนลูกเนรมิตหรือว่าลูกเนรคุณแล้วก็รอยที่เราได้ประทับตาลงเป็นหน้าพ่อบนเป็นหน้าแม่นั้นเราประทับรอยอะไรนะรอยชื่นหรือรอยช้ำนะเขาถึงบอกว่าเป็นลูกศิษย์อย่าให้ครูเศร้าเป็นลูกเต้าอย่าให้พ่อแม่ผิดหวังนะแล้วก็มีคำหนึ่งนะที่โบราณท่านพูดประจำว่าลูกศิษย์เนี่ยโชว์วัดนะลูกสัตว์โชว์เจ้าของลูกน้องโชว์เจ้านายลูกหญิงลูกชายโชว์พ่อโชว์แม่นะเพราะนั้นพ่อแม่เนี่ยที่จะมีความทุกข์เกี่ยวกับลูกเนี่ยเขาบอกมีอยู่3 อย่างนะพ่อแม่ที่จะมีความสุขความทุกข์เกี่ยวกับลูกเนี่ยมีอยู่3 อย่างนะจะมีความทุกข์นะก็คือ1ไม่มีลูกนะคนไม่มีลูกนี่ก็พยายามบนบานศาลกล่าวทำทุกวิถีทางอาตมาเคยเห็นก็อยากได้ลูกเนี่ยนี่เป็นความทุกข์ของผู้ที่จะเป็นพ่อผู้ที่จะเป็นแม่ที่เกี่ยวกับลูกไม่มีลูกก็อยากได้ลูกไปทำเรื่องไปทำอะไรไปทำคลิปทำอะไรที่จะทำให้มันเกิดมีลูกแต่จนแล้วจนรอดก็ไม่มีนะอันนี้ก็คือไม่ได้ทำบุญร่วมกันมาก็ไม่มีสัตว์ที่จะมาเกิดร่วมกับเรามันก็แล้วแต่นะบางคนถ้ามันมีลูกมันก็ไม่ทุกข์เพราะลูกหลวงพ่อชาบอกเรามีอะไรก็ทุกข์เพราะสิ่งนั้นแล้วแหละมีรถก็ทุกข์เพราะรถมีลูกก็ทุกข์เพราะลูกนะบางคนมีลูกน้อยก็ทุกข์น้อยบางคนมีลูกมากก็ทุกข์มากนะก็แล้วแต่สรุปแล้วก็คือคนที่เป็นพ่อเป็นแม่แต่งงานกันแล้วก็หวังจะมีลูกบางทีก็ไม่มีนะมันอยู่ที่ว่าเราได้ทำบุญร่วมกันมาอย่างไรนี่ทุกข์เพราะเกี่ยวกับลูกความทุกข์ที่พ่อแม่ทุกข์เกี่ยวกับลูกอีกอย่างหนึ่งก็คือทุกข์เพราะลูกตายทุกข์เพราะลูกตายลูกเกิดมาแล้วเราให้ความรักแต่ว่าอยู่ๆไปลูกมาตายจากก็เกิดความทุกข์เกิดความทุกข์ที่เกี่ยวกับลูกโยมเชื่อไหมว่าไอ้ทุกข์ที่ไม่มีลูกกับทุกข์เพราะลูกตายเนี่ยมันไม่หนักเท่ากับลูกทุกข์เพราะประเภทที่3ก็คือทุกข์เพราะลูกชั่วลูกประพฤติตัวไม่ดีมันเป็นคู่กรรมคู่เวรกันมาล้างมาผลาญเราเคยเห็นมีหลายครอบครัวบางทีเวลายังไม่มีลูกหรือว่ามีลูกเล็กๆเนี่ยลูกเกิดมาแล้วเนี่ยพ่อแม่ก็มีฐานะทำมาค้าขึ้นหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนี่เขาเรียกว่าลูกค้ำลูกคูณเกิดมาแล้วค้ำคูณพ่อแม่แต่ลูกบางคนเกิดมาแล้วเนี่ยมีแต่จะทำลายพ่อแม่นะบางทีตอนเด็กๆยังก่อเรื่องไม่ได้ก็เย็บเจ็บเย็บป่วยผลาญแต่เงินพ่อผลาญแต่เงินแม่พาไปหาหมอรักษาเป็นหมื่นเป็นแสนก็โตขึ้นมาก็มีเรื่องมีราวไปก่อเรื่องมาพ่อแม่ต้องไปโดนตำรวจจับพ่อแม่ก็ต้องไปประกันไปประกันตัวไปเดินเรื่องราวต่างๆเรียกว่าล้างผลาญก็มาเคยรู้มาบ้านครอบครัวหนึ่งเนี่ยลูกคนนี้เกิดมานี่พิการแต่หลังจากลูกคนนี้เกิดมาแล้วเนี่ยพ่อแม่ทำมาค้าขึ้นจากที่ไม่มีเงินมีทองก็กลายว่าหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค้าขายก็ได้กำไรมีบ้านมีช่องมีตึกอยู่อย่างสุขสบายพอพ่อแม่ตั้งตัวได้ลูกไอ้คนพิการนี้ก็ตายจากไปมันเกิดมาเพื่อค้ำคูณพ่อแม่เกิดมาเพื่อส่งเสริมให้พ่อแม่สบายแต่เคยเห็นลูกบางคนเนี่ยเกิดมาแล้วเนี่ยตอนเด็กๆป่วยพ่อแม่หาเงินมารักษาเงินเก็บได้ก็ต้องรักษาลูกหมดไม่มีก็ต้องไปกู้ไปยืมมาด้วยความรัก
เหมือนมันเริ่มผ่านตั้งแต่เด็กเจ็บป่วยมาพอโตขึ้นมาก็มีเรื่องมีราวไปชกไปต่อยติดคุกติดตารางเสียค่าปรับเสียค่าทำขวัญพ่อแม่หมดเงินเป็นพันเป็นหมื่นนะเงินสมัยก่อนเงินพันเงินหมื่นก็หายากนะพออายุได้17-18ล้างผ่านพ่อแม่ซะเกือบหมดตัวแล้วก็ตายจากไปนะก็เห็นมีอยู่เนี่ยเรียกว่าลูกล้างลูกผลาญแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่มีอะไรบังเอิญนะท่านทั้งหลายเราจะได้ลูกดีลูกไม่ดีเนี่ยบางทีพ่อเชื่อว่าพ่อแม่เนี่ยก็อบรมเต็มที่แล้วแต่ก็อยู่ที่ว่าเราทำกรรมอะไรร่วมกันมานะลูกบางคนเกิดมาก็นำความชื่นอกชื่นใจนำแต่ความสำเร็จมาสู่พ่อสู่แม่เรื่องราวที่ได้ฟังจากคนอื่นเกี่ยวกับลูกเรามีแต่เรื่องดีๆเราฟังแล้วก็สบายใจเราฟังแล้วก็ชื่นใจแต่มันไม่มีความสุขอะไรเท่ากับการมีลูกดีนะถึงแม้อาตมาไม่เคยมีลูกแต่ก็เคยเห็นเคยสัมผัสได้นะจากความรักของพ่อของแม่เนี่ยถ้าลูกดีเนี่ยมันอิ่มนะโยมนะมันอิ่มมันคือการอิ่มของคนเราเนี่ยถ้าเรากินอาหารเนี่ยถ้าเรากินมื้อเช้า6 โมงเช้าพอถึงเที่ยง6 ชั่วโมงเนี่ยอาหารมันก็ย่อยหมดแล้วหิวอีกแล้วพอตกตอนเย็นก็หิวอีกนะดีที่ว่ากลางคืนเรานอนไม่นอนก็คงจะกินกลางคืนอีกนะนี่ร่างกายก็ต้องกินอาหารหิวถ้าเรากินอาหารตอนเช้าแล้วก็พอถึงเที่ยงไปนึกถึงอาหารตอนเช้าเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะทำให้ตอนเที่ยงเนี่ยเราอิ่มได้แต่ถ้าเรานึกถึงความดีของลูกเนี่ยมันอิ่มตลอดเวลามันอิ่มโดยที่ไม่ต้องกินอาหารนึกถึงเมื่อไรก็อิ่มเมื่อนั้นนะมันไม่เหมือนกับอาหารเรากินมาเมื่อปีที่แล้ว2 ปีที่แล้วหรือว่าเดือนที่แล้วหรือว่าเมื่อวานเนี่ยเรานึกถึงในวันนี้เนี่ยมันไม่สามารถที่อาหารที่เราเคยกินมามันไม่สามารถที่จะทำให้เราได้อิ่มใจได้นะแต่ว่าถ้าเป็นความดีของลูกเนี่ยมันอิ่มมันเติมเต็มให้กับพ่อมันเติมเต็มให้กับแม่มันจึงไม่มีอะไรที่จะบาปหนักสำหรับลูกนะเท่ากับการทำให้พ่อแม่ได้เสียใจทำให้พ่อแม่ได้เสียน้ำตาถ้าน้ำตามันจะไหลมาจากดวงตาของพ่อดวงตาของแม่มันต้องเป็นน้ำตาแห่งความปราบปลื้มยินดีแต่เพราะว่าคนเราเนี่ยน้ำตามันจะไหลตอนที่เราเสียใจนะตอนที่เราเสียใจแล้วก็น้ำตามันจะไหลตอนที่เราปราบปลื้มยินดีโดยเฉพาะปราบปลื้มยินดีกับคนที่อยู่ในครอบครัวนะมีสามีดีมีภรรยาดีมีลูกดีหลานดีสะใภ้ดีเขยดีเนี่ยมันปราบปลื้มน้ำตามันก็อาจจะไหลด้วยความปราบปลื้มได้แต่ถ้าน้ำตามันจะไหลเพราะลูกนะมันก็ขอให้เป็นน้ำตาแห่งความปราบปลื้มใจปราบปลื้มยินดีนึกถึงลูกคนนี้แล้วมันอิ่มนึกถึงลูกชายคนนี้แล้วมันชื่นใจนึกถึงลูกสาวคนนี้แล้วมันอิ่มใจสุขใจสบายใจนะภูมิอกภูมิใจถ้าลูกดีคุย3 บ้าน8 บ้านนะถ้าลูกไม่ดีเนี่ยมันก็ขมขื่นนะลูกจะทำความดีหรือความชั่วเนี่ยพ่อแม่รู้นะพ่อแม่รู้แต่บางทีความชั่วของลูกเนี่ยพ่อแม่จะรู้เป็นคนสุดท้ายนะพ่อแม่จะรู้เป็นคนสุดท้ายชาวบ้านชาวช่องเขารู้หมดแล้วว่าไอ้เด็กคนเนี้ยมันประพฤติตัวแบบไหนแต่ด้วยความรักเนี่ยบางทีมันก็ไปปิดบังความชั่วของลูกนะจะรู้เป็นคนสุดท้ายเลยชาวบ้านเขารู้ทั่วบ้านทั่วเมืองแต่เราก็นะด้วยความรักมันก็ปกปิดอยู่เพราะนั้นเกิดมาแล้วนะอย่าทำให้พ่อแม่ได้เสียใจนะก็ฝากญาติโยมไปสอนลูกสอนหลานเนี่ยพอเราผ่านการคนไหนที่ไม่มีลูกมันก็ไม่ทุกข์นะหรือบางคนก็อาจจะทุกข์เพราะว่าไม่มีก็ได้แก่ตัวมาก็ไม่มีใครดูแลหรือบางคนก็แล้วแต่ว่ากรรมที่เราทำร่วมกันมาเพราะการที่เราจะมีสัตว์เข้ามาเกิดในท้องของเราเนี่ยมันต้องมีกรรมที่เหมาะสมประจวบเหมาะกัน
แต่กรรมมันเสมอกันนะก็แล้วแต่ว่าเราทำกรรมอะไรไหมอะไรไว้นะบางทีลูกเกิดมาก็ค้ำคูณลูกดีเป็นลูกที่มีคุณธรรมแล้วก็มีฐานะมีความเป็นอยู่ที่ดีกว่าพ่อกับแม่นะก็ทำให้เราได้โชคดีนะเราโชคดีที่เรามีลูกดีนั้นถึงวันแม่เนี่ยเออเราก็ถ้าเกิดว่าท่านได้เสียชีวิตไปแล้วนะเราก็เอาก้อนเลือดที่ท่านอุตส่าห์ตั้งท้องมา10 เดือนเนี่ยเอาไปทำความดีมันก็เหมือนเอาเอาพ่อแม่ไปทำความดีด้วยอ่ะนะแต่ถ้าเราตรงกันข้ามเราเอาร่างกายที่พ่อแม่เลี้ยงดูมาอุ้มท้องมา9 เดือน10 เดือนไปทำความชั่วมันก็เหมือนเอาพ่อเอาแม่ไปทำความชั่วด้วยเพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าเทือกเขาเหล่ากอเนี่ยเราถ่ายทอดเลือดเนื้อเชื้อไขกันมารุ่นต่อรุ่นมาไม่รู้จักเท่าไหร่แล้วเพราะฉะนั้นก็ถ้าเราเป็นลูกที่ดีก็ไม่ควรที่จะไปเอาเลือดที่แม่อุตส่าห์ตั้งท้องมาเนี่ยไปทำความไม่ดีนะอย่าลืมว่าลูกเป็นทั้งความสุขความทุกข์นะแล้วแต่ว่าลูกประพฤติตัวแบบไหนนะถึงบอกว่าถ้าเราต้องการที่จะเป็นคนดีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้รับประกันรับรองไว้เนี่ยพุทธเจ้าจะรับรองว่าใครเป็นคนดีเนี่ยท่านไม่ได้ดูที่ฐานะท่านไม่ได้ดูที่รูปร่างหน้าตาไม่ได้ดูที่ชาติตระกูลนะแต่ท่านดูที่คุณธรรมที่ลูกมีหรือใครมีนะถ้าใครมีคุณธรรมที่ว่านี้พุทธเจ้ารับรองเพราะการเป็นคนดีมันต้องถามว่าเป็นคนดีของใครอ่ะใครมารับรองว่าเราเป็นคนดีอ่ะสามีมารับรองว่าภรรยาฉันดีเนี่ยมันดีจริงไหมหรือว่าภรรยามารับรองว่าสามีฉันดีเนี่ยมันดีจริงหรือเปล่ามันดีสำหรับใครแต่บางทีมันก็เชื่อกันไม่ได้ใช่ไหมมันเข้าข้างกันได้สามีเข้าข้างภรรยาได้ภรรยาเข้าข้างสามีได้นะมันเข้าข้างกันได้มันจะเป็นความดีที่ยังไม่แน่นอนไงมันอาจจะดีจริงก็ได้หรืออาจจะไม่ดีจริงก็ได้แต่ถ้าใครมารับรองว่าสามีฉันดีใครมารับรองว่าภรรยาฉันดีเนี่ยบางทีมันเชื่อไม่ได้หรือถ้าเกิดเพื่อนมารับรองอีกว่าเพื่อนฉันคนเนี้ยเป็นคนดีนะมันก็ยังไม่แน่นะมันลำเอียงได้ครูบาอาจารย์ก็เหมือนกันถ้าครูบาอาจารย์มารับรองฉันว่ามารับรองเรานะว่าลูกศิษย์คนเนี้ยดีมันก็ยังเชื่อไม่ได้แต่บางทีมันก็เกิดความลำเอียงเกิดความรักมากไปก็ทำให้เข้าข้างกันได้ดังนั้นใครมารับรองลูกศิษย์ดีนี่บางทีจะไปเชื่อนะมันไม่แน่แต่โยมรู้ไหมยิ่งถ้าพ่อแม่มารับรองว่าลูกฉันดีเนี่ยยิ่งเชื่อไม่ได้โอ้ลูกฉันดีอย่างนั้นลูกฉันดีอย่างนี้เนี่ยมันไม่ได้หรอกเพราะว่าความรักมันปิดบังหมดนะเราถึงบอกว่าความชั่วของลูกเนี่ยพ่อแม่จะรู้เป็นคนสุดท้ายชาวบ้านเขารู้ทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วแต่พ่อแม่มารู้เป็นคนสุดท้ายนะถ้าพ่อแม่มารับรองว่าลูกฉันดีนี่อย่าไปเชื่อที่พูดเนี่ยไม่ใช่หมายความว่ามันจะเป็นคนดีไม่ได้ไม่ใช่นะแต่บางทีมันเข้าข้างนะโยมเห็นทั่วไปใช่ไหมเวลาข่าวออกมาโอ้ลูกฉันดีลูกฉันเป็นคนดีเนี่ยลูกดีอะไรไปก่อเรื่องแบบนั้นนะแต่ความรักมันปิดบังไงก็มองไม่เห็นแต่เขาถึงบอกความรักทำให้คนตาบอดนะก็คงจะจริงนะมองไม่เห็นความชั่วของคนที่เรารักแต่เพราะนั้นถ้าใครมารับรองเนี่ยมันไม่ได้แต่ยิ่งสมัยนี้เนี่ยโยมที่ทราบทั่วไปเนี่ยเขาเรียกว่าคนดี4 โมงเย็นโยมเคยได้ยินเนาะคนดี4 โมงเย็นก็หมายความว่าไอ้ช่วง4 โมงเย็นเมืองไทยเราเนี่ยเขาเป็นช่วงระยะเวลาที่เขาชาปนกิจนะที่จะเผาศพเนี่ยแต่ก่อนที่จะเผาก่อนที่จะประธานจะเอา
ผ้าไตรมหาบางสกุลไปวางเนี่ย มันก็ต้องมีการอ่านประวัติคนตายดีอย่างนั้นดีอย่างนี้นะอีกคนเขียนมันก็ต้องเอาเรื่องราวดีๆเพราะคนเราจะมีสองแง่ใช่ไหมดีและไม่ดีก็จะเอาเรื่องราวดีๆเนี่ยมาบอกมากล่าวให้รู้ว่าคนคนนี้เกิดมาเมื่อไรเป็นลูกเต้าเหล่าใครมีประกอบกิจอะไรบ้างนิสัยเป็นอย่างไรก็จะนำแต่สิ่งดีๆแต่บางทีมันก็คัดค้านกับความเป็นจริงนะตรงข้ามกับความเป็นจริงแต่เราก็ไม่ถือสากันแต่มันก็ยังเป็นคนดีที่รับรองไม่ได้ยังไม่สามารถจะมารับรองได้เขาเรียกว่าดี4 โมงเย็นเนี่ยเชื่อไม่ได้ที่คนดียังไงคนดีอย่างไรที่พุทธเจ้าจะรับรององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านจะรับรองว่าใครเป็นคนดีท่านดูคุณธรรม2 ตัวมันมีเครื่องวัดโยมมันมีเครื่องวัดนะที่จะวัดว่าใครเป็นคนดีหรือไม่ดีเนี่ยเหมือนเราพายเรือไปในบึงในห้วยหนองคลองบึงเนี่ยอย่างบึงบรเพชรที่นครสวรรค์เนี่ยเวลาเดือนพฤศจิกาเนี่ยดอกบัวมันแดงเขาก็พายเรือไปในกลางบึงเนี่ยเราไม่รู้หรอกเราพายเรือไปเนี่ยน้ำที่เราพายเรือมันจะลึกหรือมันตื้นเนี่ยเราไม่รู้แต่ถ้าเราอยากรู้เนี่ยก็ถอนไซบัวเอามือไปถอนไซบัวเราก็จะรู้ทันทีว่าน้ำตรงนั้นลึกหรือตื้นถ้าสายบัวมันยาวเราดึงมาแล้วสายบัวยาวแสดงว่าน้ำตรงนั้นลึกถ้าสายบัวสั้นก็แสดงว่าน้ำตรงนั้นมันตื้นดังนั้นสายบัวจึงเป็นเครื่องวัดให้รู้ว่าน้ำลึกหรือน้ำตื้นในเครื่องคือสายบัวเนี่ยมันเป็นเครื่องวัดให้รู้ว่าน้ำที่เราพายเรืออยู่ในตรงนั้นนะมันลึกหรือมันตื้นถ้าเราอยู่เมืองไทยเราอยากจะรู้ว่ายาชนิดไหนดีมีประโยชน์อาหารชนิดไหนที่มีคุณภาพนะมันก็มีอย.ข้างๆขวดมันรับประกันยาดีมีประโยชน์อาหารดีมีคุณภาพดังนั้นอย.จึงเป็นหน่วยงานที่รับรองอาหารเป็นหน่วยงานที่รับรองยาว่ามันดีมีประโยชน์ดูข้างขวดอย.จึงเป็นเครื่องรับประกันว่ายาดีมีประโยชน์อาหารดีมีคุณภาพแต่พอมาวัดเราอยากจะรู้ว่าเราสูงเท่าไรเนี่ยเราก็ไปวัดเป็นฟุตเป็นเซนติเมตรเครื่องวัดเราก็จะรู้ว่าเราสูง2 ฟุต5 ฟุตเครื่องวัดเราอยากจะรู้ว่าน้ำหนักเท่าไรเราก็มีเครื่องวัดไปชั่งกิโลยืนมากิโลก็จะรู้ว่ากี่ปอนด์กี่กิโลทุกอย่างมันมีเครื่องวัดแต่การวัดความดีเนี่ยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านดูที่คุณธรรม2 ตัวที่จะทำให้เป็นคนดีเนี่ยก็คือ1มีความกตัญญูแปลว่ารู้คุณไม่ใช่เฉพาะพ่อแม่ไม่ใช่เฉพาะลูกศิษย์กับครูบาอาจารย์นะวัดมันทั่วๆไปใครที่มีบุญคุณต่อเราใครที่เคยช่วยเหลือเราตอนที่เราลำบากเราเคยพึ่งพาอาศัยใครหรือแม้แต่สิ่งของหรือแม้แต่สัตว์ไม่ว่าจะเป็นสุนัขไม่ว่าจะเป็นแมวไม่คอยเฝ้าดูหนูคอยเฝ้าบ้านให้เราตอนสมัยก่อนก็มีวัวมีควายเนาะที่ครับสำหรับไถนาหรือทางเหนือก็มีพวกลาพวกม้าสำหรับบรรทุกของเนี่ยเราก็นึกถึงบุคคลประเภทเนี้ยหรือว่าสิ่งของเนี้ยหรือแม้แต่สัตว์ก็นึกถึงมันอย่างนี้เรียกว่ารู้คุณเรียกว่ารู้คุณแต่ว่าการรู้คุณอย่างเดียวมันก็ไม่สามารถที่จะทำให้คนเราเป็นคนดีได้สมบูรณ์ต้องมีอีกตัวหนึ่งก็คือกตเวทีตอบแทนเนี่ยตัวนี้สำคัญไม่มีลูกคนไหนหรอกมันไม่รู้หรอกว่าไม่มีลูกคนไหนหรอกที่จะไม่รู้ว่าพ่อแม่เนี่ยชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรพ่อแม่มีบุญคุณต่อเราอย่างไรเลี้ยงดูเราอย่างไรอุ้มท้องมาด้วยความยากลำบากกว่าจะโตขึ้นมาเนี่ยมันลำบากขนาดไหนลูกทุกคนก็รู้หมดแล้วแต่มันก็ยังทำให้เป็นคนดีไม่ได้ไง
มันต้องมีอีกตัวนึงคือกตเวทีคือตอบแทนแต่การตอบแทนนี่สำคัญแต่บางคนเนี่ยเคยเห็นนะอย่างอาตมาเป็นพระเนี่ยมีโอกาสจะไปเผาศพมาเป็นหลายร้อยศพเลยนะน่าจะถึงอาจจะไม่ถึงพันแต่ก็หลายร้อยศพเนี่ยบางคนพ่อแม่ตายไม่ร้องไห้เลยทำไมไม่ร้องไห้ถามว่าไม่เสียใจหรือเปล่าเสียใจแต่ทำไมไม่ร้องไห้ไม่อะไรที่ไม่ร้องไห้เพราะว่าที่ผ่านมาทำหน้าที่ของลูกได้สมบูรณ์แล้วไม่มีอะไรติดค้างแต่ก็เสียใจว่าก็เสียใจอยู่เสียคนรักเนาะแต่ว่าดีใจที่ว่าได้ได้แสดงบทบาทหน้าที่ของลูกได้สมบูรณ์ก็เลยไม่ติดใจอะไรบางคนก็อาจจะไม่ร้องไห้เพราะว่าทำหน้าที่สมบูรณ์แล้วแต่บางคนร้องไห้มันติดมันติดขัดแหมวันนั้นแม่ทำอย่างนั้นถ้าเราไปท่านอยากจะได้นั้นถ้าเราซื้อให้แล้วมันก็ไม่ต้องมาติดใจตอนนี้แล้วเหมือนเรื่องที่เพชรบูรณ์แม่เนี่ยพ่อเสียแล้วแม่ก็เลี้ยงแม่อยู่ก็เลี้ยงแม่ดีนะเลี้ยงแม่ดีให้ดูแลดีมากแต่แม่อยากจะไปดูทะเลสักครั้งหนึ่งก็ผัดไม่ใช่ว่าไม่มีเงินนะแต่ว่าไม่มีเวลาแต่ไม่มีเวลาพาแม่ไปกระทั่งแม่ตายมาก็เอากระดูกใส่โกฐไปพัทยาบอกแม่นี่นะถึงทะเลแล้วถึงพัทยาแล้วให้10พัทยาให้100พัทยาก็ไม่มีความหมายนะไม่มีความหมายแล้วเพราะว่ามันผ่านไปแล้วไปให้กระดูกไปดูมันไม่มันได้เห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะแล้วก็มีเรื่องเล่าที่เป็นความจริงสัก40-50 ปีเนี่ยนะก็มีว่าที่วัดแห่งหนึ่งเนี่ยก็มีตลาดนัดนะคนอยู่ในกรุงเทพนะโยมมีตลาดนัดก็มีครอบครัวหนึ่งพ่อเสียก็เหลือก็แม่ก็ดูแลแม่ดีลูก3 คนรับราชการเป็นครูก็ค่อนข้างมีตังค์ก็มีตังค์ไม่เดือดร้อนอะไรเลี้ยงดูแม่เป็นอย่างดีปรากฏว่าวันหนึ่งแม่ก็เข้าไปชมตลาดนัดไปเห็นแอปเปิลนะโอ้แอปเปิลสมัยก่อนเนี่ยโยมหายากนะผลไม้องุ่นเนี่ยโยมไม่ใกล้ตายไม่ได้กินหรอกโยมองุ่นก็ดีเป็นแอปเปิลก็ดีนะทำไมใกล้ตายไม่ได้กินหรอกต้องได้นอนโรงพยาบาลเท่านั้นถึงจะได้กินพวกอาหารดีๆอย่างเงี้ยนะสมัยก่อนขอโทษเนาะอาตมาก็เป็นเด็กเวลาไม่สบายพ่อพาไปหาหมอใกล้ๆร้านหมอมันก็มีพวกขายโอวัลตินขายกาแฟอะไรเนี่ยก็อยากกินโอวัลตินถ้าสมัยก่อนก็50 ตังค์1 บาทนะแก้วละ50 ตังค์หรือว่าประมาณ1 บาทอะไรเงี้ยเนี่ยเวลาได้กินก็คือตอนป่วยถึงจะได้กินอาหารดีๆอย่างเงี้ยถ้าตอนดีๆไม่ได้กินองุ่นก็เหมือนกันกว่าจะได้กินเนี่ยก็ต้องป่วยเท่านั้นนิยมคนนี้ก็อยากจะกินแอปเปิลก็เลยมาบอกกับลูกนี่แม่เห็นแอปเปิลแล้วก็อยากจะกินแอปเปิลลูกก็บอกทั้ง3 คนก็บอกจะเป็นไรล่ะแม่เรามีตังค์ว่างั้นก็เลยเข้าไปถามแม่ค้าสมัยก่อนลูกแล้วมันจะหลายตังค์นะโยมนะน่าจะเป็น10 บาท20 บาทสมัยก่อนนะพอลูกได้ยินแล้วโอ้ชะงักเลยมันแพงเนาะมองไปมองมาไปเห็นฝรั่งถามฝรั่งขายยังไงฝรั่งขายหรืออะไร50 ตังค์หรืออะไรนะราคาไม่แพงรู้สึกถ้าเป็นแอปเปิลในลูกละ2 บาทหรืออะไรสมัยก่อนเงินเยอะโยมเงินค่าเงินมันเยอะก็เลยไม่ซื้อแอปเปิลแล้วซื้อฝรั่งให้แม่ดีกว่ามัน50 ตังค์เท่านั้นนะก็เลยซื้อฝรั่งมาให้แม่ก็ไม่ว่าอะไรแล้วอยากกินแอปเปิลแต่ดันไปซื้อฝรั่งมาให้แม่ก็ไม่พูดเลยแต่บังเอิญยังไงไม่ทราบโยมพอ3 เดือนแม่เสียรู้ไหมลูกทั้ง3 คนคิดยังไงไปซื้อแอปเปิลมาเต็มถาดเลยโยมมาวางหน้าศพมาเคาะโลงแทบแตกนะแม่นี่นะแอปเปิลที่แม่ชอบนะแต่ว่าแต่1 ถาดเลยเป็น100 ถาด1,000 ถาด100 ลูก1,000 ลูกก็ไม่มีความหมายเนี่ยมันก็ติดใจมันก็ยังติดในใจอยู่มันค้างในใจแล้วทำ
แม่อยากกินแอปเปิลแต่นั้นไปซื้อฝรั่งมันจะข้างใจกันนั้นบางคนพ่อแม่ตายไม่ได้ร้องเพราะว่าจะทำหน้าที่ของลูกสมบูรณ์เพราะนั้นการที่เราจะได้รับการยกย่องว่าเป็นคนดีในทางพระศาสนาก็คือต้องมีความกตัญญูรู้คุณแล้วก็กตเวทีตอบแทนลูกก็เหมือนกันจึงนั้นหน้าที่ลูก5อย่างลูกหน้าที่ลูก5อย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ตรัสเอาไว้ตั้งแต่ 2,000 กว่าปีที่แล้วคือคนเราในยุคปัจจุบันเนี่ยมันไม่ต้องไปทำมันแล้วทำหน้าที่ของเราเนี่ยให้สมบูรณ์หน้าที่ของเราเป็นพลเมืองหน้าที่ต่อชาติบ้านเมืองแบบไหนเราเป็นสามีหน้าที่สามีเป็นอย่างไรหน้าที่ภรรยาเราเป็นภรรยาหน้าที่ภรรยาเป็นอย่างไรแล้วเป็นพ่อเป็นแม่หน้าที่ของพ่อแม่เป็นอย่างไรมันมีหน้าที่กันทุกคนแหละถ้าเราทำผิดหน้าที่หรือไม่ทำหน้าที่เนี่ยสังคมก็ไปอยู่ไม่ได้นะลูกก็มีหน้าที่5 อย่างหนึ่งก็คือท่านเลี้ยงเรามาเราก็เลี้ยงท่านตอบเลี้ยงพ่อแม่ตอบการเลี้ยงแปลว่าการทำให้อิ่มถ้าเลี้ยงกายก็อิ่มกายถ้าเลี้ยงใจก็อิ่มใจเลี้ยงกายให้อาหารให้เสื้อผ้าให้อยู่ให้ยาให้อะไรสิ่งของนี่คือเลี้ยงกายแล้วอีกอย่างก็คือการเลี้ยงใจเลี้ยงใจเนี่ยก็ถึงบอกว่ามันเป็นความอิ่มที่นึกถึงเมื่อไรมันก็มีความสุขแต่ไม่เหมือนกับอิ่มกายอิ่มกายนี่มันอิ่ม6 ชั่วโมงอิ่มแป๊บเดียวก็หายก็ไปนึกถึงว่าเมื่อเช้าเราได้กินอาหารไปตอนเที่ยงมันจะทำให้เราอิ่มอีกไหมมันก็ทำไม่ได้แต่ถ้าเป็นความอิ่มใจเนี่ยมันก็อิ่มตลอดเวลาโดยเฉพาะความดีของลูกเนี่ยเขาถึงบอกพ่อแม่เนี่ยเป็นเปรตไงเปรตแปลว่าผู้หิวโหยพ่อแม่ก็หิวโหยหิวความดีของลูกหิวความดีของลูกเพราะนั้นอย่าให้พ่อแม่เป็นเปรตถ้าพ่อแม่เป็นเปรตมันก็จะหิวตลอดเวลาเติมเต็มให้พ่อแม่ได้อิ่มใจโดยเฉพาะอิ่มใจเพราะดังนั้นการที่เราเป็นลูกเราต้องทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีท่านเลี้ยงเรามาเราต้องเลี้ยงท่านตอบการเลี้ยงเหมือนเรานึกถึงเวลาเราพาเพื่อนไปเลี้ยงงานวันเกิดด้วยก็ตามเนี่ยก็ทำให้เพื่อนอิ่มนะพาน้องไปเลี้ยงก็ทำให้น้องอิ่มพาพี่ไปเลี้ยงก็ทำให้พี่อิ่มพาใครไปเลี้ยงก็ทำให้คนนั้นอิ่มแต่การเลี้ยงพ่อแม่กายก็บางทีอาจจะไม่สำคัญเท่ากับการเลี้ยงใจการเลี้ยงใจอาจจะสำคัญกว่าพอนึกถึงแล้วมันอิ่มใจอิ่มตลอดเวลาอิ่มเป็นเดือนอิ่มเป็นปีนึกถึงเมื่อไรก็อิ่มเมื่อนั้นเพราะนั้นโดยเฉพาะความดีของลูกเนี่ยมันจะเติมเต็มไม่ให้พ่อแม่เป็นเปรตหิวโหยความดีของลูกประการที่2รับใช้ท่านจะไหว้วานทำกิจอะไรเนี่ยพาแม่ไปซื้อของพาแม่ไปลงหมอรับใช้ท่านทำกิจของท่านนี่หน้าที่ของลูกที่ต้องทำแล้วก็เอาใจใส่ดูแลใจใส่ดูแลท่านเวลาพ่อแม่ไม่สบายไปเช็ดเนื้อเช็ดตัวดูเรื่องยาเนี่ยมันอิ่มแล้วมันแทบจะหายแล้วยาใจที่ได้มาจากลูกเนี่ยมันปราบปลื้มมันอิ่มมันวิเศษกว่ายาที่ไกเซอร์อีกนะยาใจที่พ่อแม่ได้มาเนี่ยที่ได้จากลูกเนี่ยมันหายแล้วมันวิเศษกว่ายาที่โรงพยาบาลไกเซอร์อีกเพราะนั้นข้อ2ก็คือรับใช้ท่านทำกิจของท่านประการที่3ดำรงวงตระกูลไม่ให้ชื่อเสียงมันเสียเวลาเขาจะด่าเนี่ยเขาไม่ด่าเราหรอกเราไปทำความชั่วเนี่ยเขาจะด่าพ่อด่าแม่เขาจะดูบ่งบอกถึงนิสัยว่าไอ้ลูกคนนี้นะพ่อแม่มันอบรมมาอย่างไรอบรมมาอย่างไรดังนั้นก็ดำรงวงตระกูลอย่าให้ตระกูลมันเสียเพราะเราตระกูลมันจะเสียลูกจะมีพ่อแม่จะมีลูก5 คน10 คนคนอื่นจะเป็นยังไงไม่รู้แต่ว่าอย่าให้เสียเพราะเราเพราะว่าเวลาเขาด่าเขาไม่ด่าเราเขาจะด่าให้พ่อแม่ไม่สั่งสอนดีไม่ดีก็จะขุดคุยเอาปู่ย่าตายาย
โกรธเง่าสักหลาดมาด่าอีกทั้งที่ปู่ย่าตายายตายไปไม่รู้จักกี่ปีแล้วก็ยังขุดเอามาด่าว่าทำไมพ่อแม่ปู่ย่าตายายมันไม่สั่งสอนลูกหลานมันเจ็บไปถึงปู่ถึงย่าถึงตาถึงยายปีเพราะนั้นก็อย่าไปเอาปู่ย่าตายายที่ท่านเสียชีวิตมาแล้วนะอย่าให้คนอื่นมาขุดคุยมาด่ามาดูถูกได้ในประการที่3หน้าที่ของลูกดำรงวงศ์ตระกูลประการที่4ประพฤติตนให้สมควรรับทรัพย์มรดกประพฤติตัวให้พ่อแม่ได้ไว้วางใจบางคนมีลูกเยอะเนี่ยจะมาเห็นบางทีไอ้ลูกคนโตมันก็ไม่เข้าใจว่าพ่อแม่เนี่ยรักแต่ลูกคนเล็กคือพ่อแม่เขารู้ว่าลูกคนไหนที่จะเอาตัวรอดไม่รอดนะบางทีลูกคนไหนที่เอาตัวไม่รอดเขาก็จะต้องใส่ใจหน่อยใส่ใจมากๆลูกบางคนก็ไม่เข้าใจหาว่าพ่อแม่ลำเอียงไม่ใช่ลำเอียงหรอกท่านรู้เพราะว่าลูกคนเนี้ยมันเอาตัวรอดได้ก็ไม่ค่อยได้ใส่ถามเท่าไรมั่นใจแล้วว่าลูกคนเนี้ยเอาตัวรอดได้คือตัวดีไอ้คนที่มันต้องใส่ใจมากๆก็คือไอ้คนที่เอาตัวไม่รอดบางทีก็ต้องช่วยเหลือแอบช่วยเหลือบางทีลูกหลายคนไอ้ลูกคนโตเอาเงินมาให้ก็ต้องแอบให้ไอ้คนน้องไอ้ที่มันจะเอาตัวไม่รอดน่ะต้องแอบให้เพราะว่าถ้าให้ตรงๆเดี๋ยวลูกคนโตไม่พอใจเนี่ยมันก็มีเยอะแยะที่เคยเห็นมาแอบให้ว่าไอ้คนที่ให้แล้วจะไม่พอใจท่านรู้ไงว่าไอ้คนนี้มันเอาตัวไม่รอดโยมเคยได้ยินคำหนึ่งนะเป็นคำภาษิตที่ว่าลูกรักไว้ข้างหลังลูกชังไว้ข้างหน้าเนี่ยก็มาจากลูกลิงโยมลูกลิงตัวไหนที่มันรักลูกไอ้ที่มันรักมากๆเนี่ยไว้ข้างหลังไอ้ลูกที่ไม่ค่อยชอบเนี่ยจะไว้ข้างหน้าเกาะหลังเนี่ยลูกลิงนะเวลาแม่มันกระโดดเนี่ยไอ้ลูกตัวหน้าเนี่ยโดนกิ่งไม้ข่วนโดนกระแทกกิ่งไม้โดนใบไม้ลูดเจ็บตัวตลอดไอ้ลูกที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยนะไอ้สูตรลูกอยู่ข้างหลังเนี่ยไม่ให้โดนอะไรหรอกเพราะว่าลูกคนโตมันลูกไอ้ที่มันไม่รักแต่มันปะทะหมดมันโดนไปหมดแต่โยมรู้ไหมว่าเมื่อแม่ตายแล้วลูกตัวไหนรอดนะโยมรู้ไหมไอ้ลูกตัวหน้ารอดนะไอ้ลูกของหลังที่ไอ้ลูกรักเนี่ยไว้ข้างหลังเนี่ยไอ้นั่นตายดูแลตัวเองไม่ได้เนี่ยเพราะนั้นเขาจึงมีภาษิตลูกรักไว้ข้างหลังลูกชังไว้ข้างหน้าไอ้ลูกที่ไม่ค่อยรักเนี่ยสุดท้ายก็บางทีก็ต้องอยู่กับคนเนี้ยอาตมาเห็นเยอะแยะบางทีแค่สีผิวของลูกเนี่ยบางคนไอ้ลูกสาวผิวเหมือนตัวเองขาวไอ้ลูกสาวอีกคนผิวเหมือนพ่ออาจจะดำหน่อยหลงรักแต่ลูกผิวขาวดูแลกันให้อกเอาใจจนไอ้ลูกที่มันผิวดำมันน้อยอกน้อยใจแต่พอสุดท้ายก็ต้องมาอยู่ได้ลูกไอ้ที่ตัวเองไม่รักเนี่ยดูแลไอ้ลูกที่ตัวเองรักมากๆเขาไปไหนมาไหนก็ไม่รู้เรื่องแล้วไม่เคยดูแลพ่อแม่แต่ว่าไอ้มันอยู่กับลูกที่ไม่ค่อยชอบเนี่ยก็เยอะแยะไปมันตายก็ลูกที่ไม่ค่อยชอบเนี่ยสุดท้ายก็มาร้องห่มร้องไห้เสียใจดูคนผิดไปก็มีเยอะนั้นเลี้ยงลูกต้องให้เขาพึ่งพาตัวเองได้เลี้ยงเหมือนไก่บ้านอย่าไปเลี้ยงเหมือนไก่ฟาร์มนี่ฟ้าแลบฟ้าร้องหน่อยก็ตายไอ้ไก่บ้านนี่หากินตัวเองเราต้องนึกเสมอว่าเราไม่สามารถที่จะเลี้ยงดูเขาได้ตลอดเวลาเนี่ยทำยังไงให้เขาเลี้ยงตัวเองได้เพราะนั้นลูกรักไปข้างหลังลูกจังไว้ข้างหน้าเพราะนั้นลูกต้องประพฤติตัวให้สมควรรับทรัพย์มรดกให้พ่อแม่ไว้วางใจจริงความหวังของพ่อแม่เนี่ยท่านก็ไม่ได้หวังอะไรจากลูกมากมายท่านหวังไว้3อย่างว่ายามมีกิจก็หวังให้เจ้าเฝ้ารับใช้เนี่ยยามป่วยไข้ก็หวังให้เจ้าเฝ้ารักษาอย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ยไอ้ยาใจที่ได้มาจากลูกไอ้คำถามว่าแม่เป็นยังไงบ้างสบายดีขึ้นไหมเช็ดเนื้อเช็ดตัวทานอาหารบ้างอะไรต่างๆเหล่านี้ก่อนยาพาไปหาหมอเนี่ยมันวิเศษมันเป็นยาวิเศษดีกว่ายาที่โรงพยาบาลให้มาอีก
ยามมีกิจหวังให้เจ้าเฝ้ารับใช้ยามป่วยไข้หวังให้เจ้าเฝ้ารักษายามถึงข่าวล่วงลับดับชีวาหวังให้เจ้าปิดตาเวลาตายเนี่ยไอ้คำว่าปิดตาเวลาตายเนี่ยบางทีคนเราตีความผิดแต่ไม่ใช่ว่าพ่อแม่ตายแล้วว่าตาไม่หลับไม่ใช่อย่างนั้นหมายความว่าเราต้องประพฤติตัวประพฤติตนเนี่ยให้มันพ่อแม่ได้ไว้วางใจไม่มีท่านแล้วเนี่ยเราจะอยู่ได้แต่ถ้าลูกคนไหนยังประพฤติตัวไม่ค่อยดีพ่อแม่ก็กังวลเราตายแล้วมันจะรอดไหมเนี่ยแต่บางทีก็ตัดพี่ตัดน้องกันมาไม่เอาดีไม่ค่อยได้พอพ่อแม่ไม่อยู่แล้วเนี่ยบางทีพี่มันก็ไม่ดูแลแล้วเพราะนั้นต้องปิดตาพ่อแม่เวลาตายก็คือประพฤติตัวให้มันสมควรที่ได้รับทรัพย์มรดกให้พ่อแม่ได้ไว้วางใจจะมอบนาจะมอบที่ดินทำพินัยกรรมมอบทรัพย์สมบัติให้ก็ต้องมั่นใจว่าจะเอาไว้เลี้ยงกายเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวไม่ใช่ให้เท่าไรก็ขายกินหมดเลี้ยงไม่รู้จะโตสักทีอะไรงี้เป็นต้นนะอันนี้เรียกว่าหน้าที่ลูกประการที่3ให้ประพฤติตัวให้พ่อแม่ไว้วางใจที่จะมอบอะไรให้ก็สามารถจะรักษาไว้ได้และสุดท้ายเมื่อท่านตายก็ทำบุญอุทิศให้กับท่านดังนั้นเราจึงมีประเพณีใช่ไหมพอแม่ตาย7วัน50วัน100วันหรือวันครบรอบเนี่ยเราก็ทำบุญอุทิศให้กับท่านเราไม่ใช่พูดแบบเพ้อเจ้อล่องลอยไม่มีหลักฐานองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านพูดไว้มา2,000กว่าปีแล้วว่าหน้าที่ของลูกข้อสุดท้ายก็คือเมื่อท่านตายต้องทำบุญอุทิศให้กับท่านจะได้รับหรือไม่ได้รับนะก็อยู่ที่ว่าท่านเกิดในภพภูมิใดดังนั้นตอนอยู่ก็เลี้ยงกายตอนตายก็เลี้ยงวิญญาณนะพระองค์ได้ตรัสสอนให้ลูกทำหน้าที่5อย่างนี้1ท่านเลี้ยงเรามาเราก็เลี้ยงท่านตอบประการที่2รับใช้ท่านทำกิจของท่านประการที่3ดำรงวงตระกูลอย่าให้ชื่อเสียงมันเสียประการที่4ประพฤติตนให้สมควรรับทรัพย์มรดกแต่สุดท้ายเมื่อท่านตายเราก็ทำบุญอุทิศให้กับท่านตอนอยู่ก็เลี้ยงกายตอนตายก็เลี้ยงวิญญาณเห็นมากมายนะโยมเวลาตายไปเคาะโลงแทบแตกไม่มีลูกคนไหนนะที่จะไม่รู้ว่าพ่อแม่ชอบอะไรรู้อย่างทุกอย่างนะแต่ว่าเคยให้ไหมไปให้ต่อหน้ารูปต่อหน้าโลงต่อหน้ากระดูกต่อหน้าอนุสาวรีย์เนี่ยเราไม่รู้ว่าพ่อแม่ได้กินหรือเปล่าเราทำบุญอุทิศไปให้เนี่ยที่เรารู้ก็คือพระในอิ่มพระได้ฉันอิ่มแต่ไม่รู้พ่อแม่จะได้รับหรือไม่ก็ไม่รู้ทำไมเราไม่เอาหลักประกันเลยว่าถ้าให้แล้วพ่อแม่เราจะเห็นพ่อแม่เนี่ยจับเข้าปากเคี้ยวให้เราเห็นเลยอันนี้ได้ประโยชน์กว่าแน่นอนกว่าดังนั้นปริศนาหน้าโลงศพมันจึงมีเอาอาหารไปให้เนี่ยไปเคาะลงแม่นี่ข้าวหลามนี่แม่ชอบนะพ่อนี่แกงเขียวหวานพ่อชอบนะอันนี้ก็สารพัดรู้ว่าพ่อชอบนั่นชอบนี่ก็ทำบุญไปให้แต่ไม่รู้จะได้รับเปล่าถ้าเกิดว่าพ่อแม่พูดได้ตอนอยู่ในโรงเนี่ยท่านก็จะพูดว่ามาผิดเวลาเนาะถ้ามาให้ตอนที่มีชีวิตอยู่เนี่ยมันคงจะดีกว่านี้นะเนี่ยไม่ต้องมาเคาะจนโรงแตกนะมันผิดเวลาไปหน่อยนั้นการให้อาหารให้พัดนะภาษาพระเรียกว่าพัตตาหารเนี่ยมันจะมี2อย่างชีวิกะนะชีวิกะพัดก็คือพัดของผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่กับมัตตกะพัดนะมัตตกะพัตตาหารนะที่เรากล่าวคำอุทิศให้กับพ่อกับแม่ที่ตายไปแล้วเนี่ยไอ้มัตตกะนี่ให้ผู้ตายจะได้รับหรือไม่ได้รับไม่รู้แต่ว่าถ้าเป็นชีวิกะพัดคือพัดที่คนยังมีชีวิตอยู่เนี่ยเราให้ตอนที่มีชีวิตอยู่เนี่ยคงจะดีกว่านะไม่ต้องไปเคาะโลงให้มันแตกมันต้องทำให้ถูกเวลาตอนพ่อแม่ป่วยก็ดีพ่อแม่ตายก็ดีนี่สารพัดที่จะซื้อไปฝากไอ้คนป่วยนะแรงที่มันจะลุกขึ้นมานั่งยังไม่มีเลยจะเอาแรงที่ไหนไปกินเวลาเราไปเยี่ยมคนเนี่ยเห็นไหมสารพัดเลยอาหารดีๆทั้งนั้นผลไม้ดีๆแพงๆก็ซื้อไปบางทีไอ้คนป่วยไม่ได้กินหรอกคนเฝ้าดีคนเฝ้าเพราะว่า
กินไม่ไหว กินไม่ได้ เนี่ยเพราะนั้นเราจะให้อะไรพ่อให้อะไรแม่มัน เราก็ควรที่จะให้ตอนที่ท่านกินได้อะแต่ท่านกินไม่ได้มันก็ไม่มีประโยชน์นะเหมือนตายอยู่ในโรงเนี่ยเอาไปให้อาหารพ่ออาหารแม่เนี่ยอย่างดีนะรู้ว่าอันนี้ลาบหมูลาบไก่พ่อชอบแม่ชอบสุดท้ายหนูบ้างแมวบ้างมดขึ้นเต็มหมดต้องเปลี่ยนกันมันไม่ได้รับมันไม่แน่นอนไงมันสู้ให้ท่านแล้วท่านเห็นท่านจับเข้าปากเคี้ยวต่อหน้าเราเนี่ยอันนี้แน่นอนเลยท่านได้กินนะเสื้อผ้าก็เหมือนกันนะจะให้อะไรบางทีมันไม่ต้องให้ทั้งกายหรอกนะทำอย่างไรให้พ่อแม่ได้ภูมิใจในตัวเราเท่านั้นแหละเราก็ได้ชื่อว่าเราได้ตอบแทนแล้วนะเพราะฉะนั้นการตอบแทนเนี่ยมันตอบได้หลายวิธีได้หลายวิธีบางทีไม่ต้องเสื้อผ้าหรอกทำดีให้ท่านชื่นใจนะเคยเห็นโอ้โหลูกซื้อผ้าให้ตอนสงกรานต์เนี่ยโอ้นุ่งไปอวดชาวบ้านเขาเลยเนี่ยคนลูกคนนี้มันซื้อให้ไอ้นี่ก็เสื้อตัวนี้ไอ้ลูกคนโตมันซื้อให้ไอ้ลูกผ้าถุงตัวนี้ไอ้ลูกคนเล็กมันซื้อให้โอ้ยภูมิใจหน้าบานคุย3 บ้าน8 บ้านเนี่ยเขาถึงมันมีเรื่องแบบให้ข้อคิดนะพ่อแม่สามคน3-4 คนคุยกันปู่คุยถึงลูกไงอีกคนหนึ่งก็คุยโอ้ลูกฉันน่ะดีจบปริญญาจากธรรมศาสตร์น่าชื่นตาบานคุยได้น่าใช้เวลา4 ปีเรียนจบแล้วตอนเนี้ยอีกคนก็คุยว่าโอ้ลูกฉันก็อีก2 ปีมันก็จะจบพยาบาลแล้วนะคุยกันหน้าชื่นตาบานแต่มองไปมองมาไปเห็นแม่อยู่คนนั่งเศร้าๆอ้าวเป็นไงบ้างลูกแก2 ปีแล้วเรียนอยู่ในมหาลัยไหนเล่าปามันติดคุกมันติดคุกเห็นไหมเนี่ยลูกมันจึงนำความสุขความทุกข์มาให้ถ้าลูกดีพ่อแม่ก็คุยหน้าชื่นตาบานไอ้ลูกไม่ดีก็นั่งเศร้าๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เราทำกรรมร่วมกันมาทั้งนั้นข้าจะเป็นลูกล้างลูกผลาญไม่ใช่ลูกค้ำลูกคูณแต่ก็ต้องทำหน้าที่ของเราให้สมบูรณ์หน้าที่ของพ่อของแม่ปู่ย่าตายายถ้าเราไม่มีพ่อแม่แล้วก็เอาร่างกายที่พ่อแม่ให้เรามาไปตรวจ DNA แล้วเราคือเราเป็นลูกของพ่อเราเป็นลูกของแม่เนี่ยเอาก้อนเลือดที่ท่านอุ้มท้องมา9 เดือน10 เดือนเนี่ยเราทำความดีปฏิบัติธรรมมันก็เหมือนเอาท่านมาปฏิบัติธรรมเทือกเขาเหล่ากอของเราก็มันก็ดีตามนี่นะเพราะนั้นในเทศกาลวันแม่ก็เลยพูดถึงแม่นะอาตมาไม่ได้ห่วงญาติโยมนะแต่ว่าฝากเอาไปบอกลูกบอกหลานนะหรือบางคนโชคดีแล้วไม่ต้องไปบอกมากเขามีจิตสำนึกที่ดีเป็นอภิชาตบุตรคือบุตรที่ดีกับกว่าพ่อกับแม่แล้วก็ชื่นใจนะแต่ก็ไม่ได้ห่วงญาติโยมเพราะญาติโยมเนี่ยมันผ่านวิกฤตตรงนี้มาเรียบร้อยหมดแล้วนะทำหน้าที่ของสมบูรณ์หมดแล้วนะพร้อมทุกอย่างแล้วเตรียมตัวที่เราจะเดินทางไกลกันอีกต่อไปนะเดินทางไกลกันต่อไปเพราะนั้นเราต้องเตรียมเสบียงของความดีนี่แหละทานก็เป็นเสบียงนะทานเป็นเสบียงศีลจะเป็นบันไดวิปัสสนาก็เป็นเครื่องมือที่จะเดินไปสู่ความพ้นทุกข์ในอนาคตข้างหน้านะเราต้องเตรียมเสบียงในการเดินทางต่อหลายคนก็เวลาล่วงเลยระยะเวลาไปแล้วเหลือเวลาที่จะทำความดีน้อยแล้วเราต้องรีบขนขวายเวลาเราใกล้จะหมดนะใกล้จะหมดในเวลาที่เราทำความดีแล้วนะเพราะว่าภพภูมิอื่นก็ยังสู้มาสร้างบารมีในเมืองมนุษย์ไม่ได้แล้วโอกาสที่เราจะเกิดเป็นมนุษย์เราจะมาพบพุทธศาสนาเป็นสัมมาทิฏฐิเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆโยมนึกถึงคน8,000 ล้านเนี่ยจะมีความคิดที่ดีความคิดที่ถูกต้องเหมือนกับพวกเราเนี่ยมันน้อยมากเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นี่มันเทียบกันไม่ได้เลยแค่เป็นมนุษย์นะแล้วก็พวกสัตว์เดรัจฉานอีกล่ะปลาในมหาสมุทรมันเท่าไรมดบนพื้นโลกมันเท่าไรมันมากมายนั้นเราโอกาสของเรามันมีน้อย
ที่เราจะได้เกิดมาสะสมความดีนั้นเราก็ทำความดีกันต่อไปนะเอาละวันนี้บรรยายธรรมมาค่อนข้างยาวนะญาติโยมเนาะก็เดี๋ยวนั่งสัก5 นาทีนะนั่งสมาธิ5 นาทีแผ่จิตไปนึกถึงบุคคลเป็นที่รักของเราที่ตายจากเราไปนึกถึงหน้าพ่อนึกถึงหน้าแม่เอาความดีที่เราปฏิบัตินี่แหละมอบให้กับท่านนะเดี๋ยวหยุดบรรยายแค่นี้ก่อนนะโยมนั่งสมาธิต่อไปสัก5 นาทีแล้วเราก็จะได้แผ่เมตตา
ตั้งสติให้ดีสูดลมหายใจลึกๆยาวๆย้ายจิตย้ายสติจากฐานที่โยมกำหนดมาอยู่ที่ลิ้นปี่อาหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขอาหังนิทุกโขโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์อาหังอเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวรอาหังอภยาปโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความพยาบาทและการเบียดเบียนอาหังอนีโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจสุขีอัตตานังปาริหารามิขอให้ข้าพเจ้ามีแต่ความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดย้ายจิตย้ายสติจากลิ้นปี่มาอยู่ที่หน้าผากสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเวลาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยพยาปชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิดท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชราผู้ช้าที่เกิดเป็นอันทชะที่เกิดเป็นสังเสทชะที่เกิดเป็นโอปปาติกะจงมารับเอากุศลผลบุญให้ทั่วทุกตัวสัตว์เทินอย่าจิตจะหน้าผากมาอยู่ที่มือขวานะค่อยๆขยับมือขวาออกไปอย่าจิตจากมือขวามาอยู่ที่มือซ้ายนะค่อยๆขยับมือซ้ายออกไปแล้วเอาสติเอาจิตอยู่ที่ตาค่อยๆลืมตาแล้วกล่าวคำอุทิศอีกครั้งขอเดชะตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงมารดาบิดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันคนเคยร่วมรักสมัครใคร่มีส่วนได้ในกุศลผลบุญฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิดสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่านนะสาธุและวันนี้อาตมาได้พูดถึงเรื่องแม่เราพูดถึงหน้าที่ของลูกที่จะต้องปฏิบัติต่อพ่อต่อแม่เนื่องในวันคล้ายวันแม่นะวันนี้ไม่ได้พูดเรื่องของกรรมฐานแต่พูดถึงเรื่องพื้นฐานของคนดีก็ต้องมีความกตัญญูนะความกตัญญูเนี่ยอานิสงส์ความกตัญญูมันจะได้ช่วยส่งเสริมสนับสนุนท้าวสักกะเทวราชหรือพระอินทร์ที่เป็นใหญ่ในสวงสวรรค์ทั้ง6นั้นมีคุณธรรม7ประการหนึ่งในนั้นก็คือการเลี้ยงดูพ่อแม่เห็นไหมว่าการเลี้ยงดูพ่อแม่ทำให้เรามีความเจริญก้าวหน้าเป็น
เป็นใหญ่เป็นโตเราเป็นถึงหัวหน้านะเป็นถึงหัวหน้าในสวงสวรรค์วันนี้วันแม่ก็ขอให้ผู้ที่เป็นแม่มีความสุขสุขภาพแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ขอให้มีความเจริญก้าวหน้าในสัมมาปฏิบัติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ขอให้ทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุขปราศจากอยู่ร้อนนอนทุกข์ทุกคนทุกท่านเทินขอเจริญพร